ถ้าอยากเลี้ยงพันธุ์อะไรชิบะไซบีเรียนชอบมันตัวใหญ่ไปเธอเอาหมาตัวเล็กๆดิเลี้ยงง่ายเลี้ยงในบ้านอะไรเงี้ยก็ดีนะแต่เอาพันธุ์อะไรก็เหมือนเดิมอ่ะเขาชอบอิตาเลียนเกรย์ฮาวด์หมาในฝันของหนูเลยนะแต่เอาจริงๆอ่ะถ้าสมมติว่าจะให้เอาตัวเล็กๆเลี้ยงง่ายๆอะไรเงี้ยก็ต้องแบบชิวาว่าปะไม่เอาชิวาว่าได้ปะทำไมอ่ะมันเขาไม่ชอบชิวาว่าตัวที่มันน่ารักมันก็มีเหอะเอาจริงเขาว่าชิวาว่าน่าสนใจนะจริงๆแล้วอ่ะไม่เอาอะไรก็ได้เดี๋ยวไม่เอาชิวาว่าได้ปะแม่งหมาเปรตอ่ะสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่กับคำแพงในช่องปูอีกแล้วนะคะตอนนี้เรากำลังจะออกนครปฐมแล้วยังวันนี้เราจะไปดูคาเฟ่หมานะคะเพราะว่าบอกก่อนเราสองคนอยากจะเลี้ยงหมามากๆแต่ว่าตอนนี้ยังเลี้ยงหมาไม่ได้นะคะอาจจะเลี้ยงหมาไม่ได้ไปอีกสักปี2 ปีเลยแหละเพราะว่าตอนนี้ไม่พร้อมนะคะใช่เราก็เลยอยากจะไปดูก่อนว่ามันมีหมาอะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะเราเข้ากับเราได้ก็จะไปดูพันธุ์หมาแบบแปลกๆเนาะเราก็เลยหาคาเฟ่นะที่มันมีหมาหลายๆแบบก็ไปเจอที่เนี่ยค่ะที่เรากำลังขับรถไปกันมาทำไมเนี่ยนั่นสิติดมาด้วยนี่คืออะไรอ่ะถุงเท้านี่เราใส่ทับรองเท้าเราไปได้เลยอย่างนี้แล้วสานโอเคมีหมาใหญ่ด้วยอ่ะหมาแบบเกรดเดนอ่ะใหญ่มากขอบคุณมากอันนี้เป็นพันธุ์อะไรนะคะเป็นคอเคเชียนไม่เคยเห็นอ่ะแล้วมือใหญ่มากสรุปเลยเจ้ากับมือเขาอย่างเงี้ยค่ะเลี้ยงไม่ได้เพราะว่าใหญ่เกินสำหรับเราเอาไม่อยู่นึกภาพแบบคำแพงเดินจูอย่างเงี้ยไม่ไหวเธอก็จิ๋วดินึกถึงพิมพ์เลยเนาะนึกถึงพิมพ์เลยเหมือนน้องพิมพ์เลยอินเสิร์ตอีพิมพ์นึกเหมือนน้องพิมพ์เลยอะตอนแรกที่คุยกันว่าจะเลี้ยงหมาพี่โมงบอกไม่เอาชิวาว่าพี่โมงไม่ชอบชิวาว่าพอเจอตัวจริงเป็นไงไม่มันก็มีชิวาว่าที่ดีกับชิวาว่าที่เลวไปเจอตัวไหนมาเนี่ยเราไปเจอชิวาว่าที่เลวมามันเลยมีความทรงจำที่ไม่ดีไงแต่ตอนนี้ชอบปะชอบน่ารักเนี่ยชอบแบบนี้แบบนิ่งๆอ่ะบอกแล้วชิวาว่าตุ้ยๆอ่ะน่ารักแล้วน้องแบบนี่เฮ้ยน้องวิ่งมาหาเลยเหมือนน้องรู้ว่าชอบอ่ะเราชอบตัวนี้มากน่ารักอ่ะถ้าหมาที่นี่คือวิ่งมาหาคนอ่ะใช่อุ้มได้ไหมอ่ะอุ้มได้ไหมอ่ะชอบแบบมันนิ่งอ่ะชอบตัวนี้มากเลยถ้าเลี้ยงหมาอยากได้แบบนี้เลยอ่ะนี่เพิ่งมาเองนะยังไม่กินข้าวเลยแต่แบบเจอหมาที่ชอบเลยใช่น่ารักจังเลยเธอโดนตกแล้วโดนชิวาว่าตกที่บอกว่าไม่ชอบเป็นไงล่ะมันนิ่งอ่ะเขาชอบตัวนี้มากเลยอ่ะมีโบมาหาข้างหลังโบมาหาปังน่ารักเกินไปอ่ะชอบแบบนี้ใส่อย่างนี้เลยเธอนั่นหมาในฝันเขานอกใจอย่างรวดเร็วหมาในฝันเขานอกใจอย่างรวดเร็วเราไปดูอิตาเลียนเกรย์ฮาวด์ตัวจริงกันไม่เคยจับตัวจริงมาก่อนให้ตามด้วยเขาชอบฉันจะได้เกย์ครับน้องหนีอ่ะเดินมาหาไปดูใกล้ๆฉันจะต้องจีบน้องน่ารักจัง
แต่เราไม่สนใจเลยว่ะ น้องเหมือนนะแล้วก็หนีไปอีกแล้ว หมาในฝันนะ ชิวาว่าเขาชอบชิวาว่า นี่น้องชื่อกิฟเก๋ครับ คิดเก๋ เป็นอิตาเลียนเกย์เฮาส์ จะเล่นเก๋ครับสดมาก เนี่ย เนี่ยดีแล้วอุ้ยตกใจอุ้ย อย่าเล่นแรงสิ ก็ดูดิแก่แล้วแน่เลย อืม มันนั่งอยู่จะไปถ่ายใกล้ๆเลยถ่ายใกล้ๆไม่หรอก เราไม่ได้รบกวนนะ นอนต่อไปนอนต่อไปเนี่ยหมาในฝันเขาอีกตัวหนึ่งนะเว้ยนี่ แต่เลี้ยงไม่ได้หรอกตัวใหญ่เกิน ใช่ เราต้องเลี้ยงตัวเล็กๆสีสวยแล้ว สีเขาเรียกว่าเมิร์ลปะ อืม สีแบบไม่รู้ฟังจากคุณตาสตอรี่ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ว่าสีอะไร อืม ไซส์นี้ก็กำลังดีอ่ะเอาจริง ใช่ ไซส์แบบจิ๋วๆพกพาง่าย อืมเหมือนเลี้ยงแมวอ่ะ จำลองการอุ้มไปไหนมาไหน ไปไหนมาไหนก็ได้ใช่ไหมคะไปเดินพวกอีสวิวอะไรพวกเนี้ย อืม ไป น่ารัก น่ารักเนาะนี่มองมีเด็กมามองเป็นสี น่ารักอ่ะหึไอ้ร้านกับเราเนี่ย ออกกล้องกับออกกล้อง น่ารักอ่ะ นี่พันธุ์อะไรอ่ะ แอบเหมือนชิวาว่าเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าอะไรหมาอย่างนี้ชอบไหม ชอบ อยากเลี้ยงไหม อยาก แจ็คเกอร์เซลผสมชิวาว่าฟันมันจื๋ออะน่ารักมากเลยอุ้ยชื่ออะไรนะ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่า ปัก ชอบที่สุดเลยอ่ะ เอามาถ่ายรูปคู่หน่อยไหม ตอนนี้เรียกผู้ชายไม่ตอบแล้วนะคะง่วงดูว่าทำอะไรอยู่ คือเรียกไม่ตอบแล้วอะดูงงงิ้งมางุ้งมางิ้งเนี่ยอยู่กับน้องตัวเดิมเนี่ย ลูกเขา อืมแต่สาวคนนี้ก็คือไปทั่วเลยนะใครลูกใครจับไปด้วยกันหมดเลยนะ น้องเขาเฟรนลี่อะว่าแต่ว่าน้อง ดูปกป้องด้วย โยว่ายังหมาเปรตอ่ะ เสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับกัน แต่ว่าเราก็ได้มาดูหมาทุกตัวแล้วแหละว่า ใช่ สุดท้ายเราชอบตัวไหน เราไม่คิดเลยว่าจะโดนชีบอกว่าตกขนาดนี้ ข้าวแพงอะบอกพี่ม่วงแล้วว่าเวลาเลี้ยงชิวาว่าแหละเพราะมันเป็นตัวเล็กน่ารักมันเลี้ยงในบ้านมันเลี้ยงง่ายใช่ไหมแต่พี่ม่วงก็บอกว่าพี่ไม่ชอบชิวาว่าพี่ม่วงชอบไซบีเรียนชอบอะไรอย่างงี้ซึ่งแบบพอมาดูของจริงเป็นไงล่ะ เออ โดนชิวาว่าตก ตกหนักเกินไปแล้ว ถ้าใครสนใจอยากจะเลี้ยงหมาก็แนะนำว่าให้ไปเที่ยวคาเฟ่หรือว่าไปดูตัวจริงก่อนนะคะก่อนที่จะเลี้ยงเพราะว่า ใช่ บางทีเราคิดว่าเราชอบพันธุ์นี้อะไรเงี้ยแต่พอมาดูของจริงก็ดันไม่ชอบอย่างแพงอะชอบอิตาเลียนเกย์เฮาส์มากพูดทุกคลิปแล้วว่าชอบอิตาเลียนเกย์เฮาส์แต่ว่าพอมารูปของจริงอะไม่ชอบอะ สัมผัสไม่ดื้อเหมือนชิวาว่าก็นั่นแหละทุกคนถ้าใครอยากมาคาเฟ่หมานะคะ ก็แนะนำมาที่นี่เลยเพราะว่ามันใหญ่ดีมันนี่ไม่ได้สปอนเลยนะแต่ ใช่ไม่ได้สปอนเลย จ่ายเงินเองล้วนๆเข้าตัวสุด โอเค อ่ะไป